เรื่องละลมเนี่ยมันแจ๋วมากเลยเปิดฉากขึ้นมาก็สดใสด้วยอินโทรนะนำขึ้นมาเนี่ยแจ๋วฟ้าเผยม่านทองรังสีผ่องพราวพันบัวแย้มรับตะวันบึงน้ำลิ่วจดขอบฟ้าร่มไม้ใส่ปกโพระดกจำนันจาเนี่ยภาพเหล่านี้เป็นภาพสวยงามในจินตนาการถ้าหากว่าเอามาทำไอ้พวกไอ้อะไรไอ้ที่เหมือนคาราโอเกะอย่างนั้นนะภาพจะสวยงามมากเลยเพลงเนี้ย เริงละลมเนี่ยเพลงอย่างนี้เนี่ยเราหาฟังกันยากเพราะนั้นในปัจจุบันนี้ผู้คนก็ตกอยู่ในสภาพของความเครียดเนื่องจากว่าบทเพลงนี้ไม่ไปไหนเลยไม่มีธรรมชาติที่สวยงามห้วยละหานทานน้ำไม่มีแต่นี่เขาเห็นไหมฟ้าเผยม่านทองรังสีผ่องพราวพันบัวแย้มรับตะวันบึงน้ำลิ่วจดขอบฟ้าภาพมันสวยงามฉายขึ้นมาทันทีเมื่อก่อนผมจัดรายการตอนเช้าไงก็เอาเพลงนี้มาเปิดแม่ฟังกันตอนเช้ามันสดชื่นดีเลือกเกินตอนนี้ให้ท่านนึกว่ามันเป็นตอนรุ่งอรุณนะฟังคุณเพ็ญศรีร้องเพลงเริงละลม